7คู่คำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ออกเสียงเหมือนกันแต่ความหมายแตกต่างกันเรามาเริ่มกันเลยค่ะเราจะเริ่มด้วยคำว่า rain ที่แปลว่าฝนและคำว่า reign ที่แปลว่าครองราชย์หรือราชสมัย reign reign สองคำนี้ออกเสียงเหมือนกันคู่คำศัพท์ที่สอง eat ที่เป็นคำกริยาช่องสองของคำว่า eat และคำว่า eight ที่แปลว่า8 eight eight คู่คำศัพท์ที่สาม bored ที่แปลว่าเบื่อและคำว่า boredที่แปลว่ากระดาน bored bored คู่คำศัพท์ที่4 waste ที่แปลว่าเสียหรือของเสียและคำว่า waste ที่แปลว่า l waste waste คู่คำศัพท์ที่5 flu ที่แปลว่าไข้หวัดใหญ่และก็ flu ที่เป็นคำกริยาช่องสองของคำว่า fly ที่แปลว่าบิน flu fluคู่คำศัพท์ที่6 right ที่แปลว่าขวาหรือถูกต้องและคำว่า write ที่แปลว่าเขียน write write คู่คำศัพท์ที่7 flower ที่แปลว่าแป้งทำอาหารและ flower ที่แปลว่าดอกไม้ flower flower สรุปคำว่า waste ที่แปลว่าเสียหรือของเสียออกเสียงเหมือนคำว่าอะไร A weight ที่แปลว่าน้ำหนักหรือ B waste ที่แปลว่า L comment down below